ดีค่ะกิจกรรมเสียงตามสายในวันนี้จะมานำเสนอประโยชน์ของการเดินออกกำลังกายเพียงวันละ 20-30 นาทีช่วยเพิ่มการทำงานของหัวใจและปอดเผาผลาญพลังงานลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังและกระตุ้นฮอร์โมนแห่งความสุขเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายและปลอดภัยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะประโยชน์ของการเดินมีดังนี้ค่ะ 1. สุขภาพร่างกายแข็งแรงเสริมสร้างหัวใจและปอดช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดีขึ้นลดความเสี่ยงโรคหัวใจและความดันโลหิตสูง 2. การควบคุมน้ำหนักช่วยเผาผลาญแคลอรี่โดยการเดินเร็วต่อเนื่องสามารถใช้พลังงานได้ถึง 100-150 กิโลแคลอรี่ต่อ 30 นาที 3. ชะลอสมองเสื่อมเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมองกระตุ้นเซลล์สมองใหม่ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคอัลไซเมอร์ 4. กระตุ้นการทำงานของลำไส้ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นกิจกรรมเสียงตามสายในวันนี้จบแล้วค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันค่ะ